ภาษีกีดกันการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ที่ว่าแรงนั้นมันก็ทำให้หลายประเทศในโลกนะคะต่อคิวกันไปแบบเฮ้ยเจรจากับพ่อใหญ่แบบเดี๋ยวจะซื้อเครื่องบินพี่เพิ่มนะคะหรือว่าเดี๋ยวจะนำเข้าของจากพี่เพิ่มนะคะอย่ารุนแรงกับเราไปมากกว่านี้ซึ่งเข้าใจประเทศเหล่านั้นเพราะหลายๆประเทศมันไม่ได้อยู่ในจุดที่จะไปต่อสู้หรือสู้รบปรบมือกับสหรัฐอเมริกาได้ไทยก็ด้วยแต่มันมีบางประเทศค่ะที่เจรจาไหมก็เจรจานะแต่ไม่ได้ตั้งการ์ดอย่างเดียวเตรียมสู้ด้วยมันมีเด็กดื้อค่ะซึ่งเทปนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเด็กดื้อแก๊งนั้นเนี่ยมันเป็นใครบ้างและเขาดื้อกันยังไงบ้างและที่สำคัญเนี่ยเทปนี้จะมาราวอัพให้ฟังด้วยว่าใครมันเละเทะที่สุดจากนโยบายนี้แล้วมันเละเทะไปถึงไหนรวมถึงทัศนคติของผู้นำของสหรัฐอเมริกาว่าเขาคิดกับนโยบายนี้กันยังไงสนับสนุนข้อมูลเทปนี้กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือสนับสนุนช่อง Sai Money Monster ง่ายๆนะคะแค่กด Subscribe ให้ทรายหน่อยใครกดแล้วขอบคุณมากรักมากๆเลยไม่ต้องกดซ้ำนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดสนับสนุนนิดหน่อยก็คือกดทีเดียวพอโอเคขอเริ่มจากรูปนี้ก่อนเลยค่ะว่าการสาดภาษีการค้าในตำนานนั้นมีแค่โดนัลด์ทรัมป์คนเดียวเท่านั้นเลยที่ทำได้นะคะเขาคือบุคคลที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกเอาไว้ว่าสามารถทำให้มูลค่าหุ้นสหรัฐอเมริกา S&P 500 หายไปได้2 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในเวลาแค่15 นาทีเท่านั้นค่ะนี่ยังไม่นับมูลค่าของ S&P ที่หายไปตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เขาชนะการเลือกตั้งมาตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้นะคะคือหายไปแล้ว4 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็บวกค่ะ บริษัทที่มูลค่าหุ้นหายไปมากที่สุดในโลกเลยนะคะดูจากชาร์ตนี้ก็คืออันดับ1 Apple ค่ะหายไป 249,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วยทีม7นางฟ้าที่เคยป๊อปปูล่าอย่างแรงเมื่อแบบช่วงปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ป๊อปไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่าถ้ารวมๆกันก็คือหายไปหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเอาจริงๆหุ้นเทคมูลค่าหายเนี่ยถามว่าแย่ไหมไซก็ว่าแย่นะแต่มันยังไม่แย่ที่สุดค่ะเพราะว่าคนน่ะไม่ใช้เทคโนโลยีก็ยังพอมีชีวิตอยู่ได้ถูกไหมแต่ไอตัวหุ้นตัวหนึ่งที่มันอยู่ในชาร์ตนี้เหมือนกันแล้วมูลค่ามันหายแบบแรงๆที่ไซว่ามันน่าตกใจก็คือWalmart ค่ะ Walmart ติดท็อป 10 หุ้นที่มูลค่าหายด้วยมูลค่าหุ้นของ Walmart นะคะหายไป 37,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งที่ไซบอกว่ามันน่าตกใจเพราะว่า Walmart มันคือแหล่งการใช้ชีวิตของชนชั้นกลางหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกาแต่พอไปขึ้นภาษีทั้งจีนทั้งเวียดนามทั้งไทยแลนด์อะไรมากมายขนาดนั้นสินค้านำเข้าราคาถูกที่เคยตั้งอยู่บนเชลฟ์ Walmart ตอนนี้มันก็คงถูกไม่ไหวการประกาศภาษีกีดกันการค้ารวดเดียว185ประเทศทั่วโลกครั้งนี้เรียกว่าไม่ปราณีใครไม่ปราณีไม่ว่าใครจะเป็นพันธมิตรหรือไม่พันธมิตรแม้กระทั่งฮาร์ดไอแลนด์ที่มีแต่นกเพนกวินไม่มีพืชไม่มีสัตว์ไม่มีสินค้าอะไรเลยก็ยังโดนภาษีด้วยทำให้ภาษีกีดกันการค้ารอบนี้นะคะอยู่ในค่าเฉลี่ยทั่วโลกก็คือ 34% เรียกว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติที่เคยมีประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นมาเลยค่ะจุดประสงค์หลักของการมีภาษีกีดกันการค้าของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ใช่อื่นใดนะคะก็คือการจะทำลายความเป็นระบบอุตสาหกรรมของประเทศอื่นทั่วโลกเลยแล้วก็ดึงเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาเห็นได้จากความเท่าเทียมที่โดนัลด์ทรัมป์เขาสาดให้คนทั้งโลกนะคะโดยที่อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้สนใจเลยค่ะว่าใครจะเป็นเพื่อนใครจะเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทพันธมิตรใกล้ชิดแค่ไหนถ้าคุณอยู่ในส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมที่สหรัฐอเมริกากะว่าจะไม่เลี้ยงไว้นอกประเทศคุณก็โดนเหมือนกันนั่นแหละค่ะดูจากตารางนี้ที่โดนัลด์ทรัมป์เขายื่นขึ้นมานะคะว่าประเทศตัวท็อปที่โดนภาษีกีดกันการค้า EU ยังอยู่ในเส้นท็อปเลยนะคะเพราะว่าอะไรEU เป็นผู้นำการผลิตรถยนต์ไงญี่ปุ่นก็เช่นกันไต้หวันก็โดนด้วยนี่ไม่ใช่บังเอิญนะคะแต่เป็นเพราะว่าไต้หวันมีเซมิคอนดักเตอร์ไงแล้วประเทศอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการผลิตอุปกรณ์ชิ้นอิเล็กทรอนิกส์ไทยแลนด์ก็อยู่ในนั้นเวียดนามก็อยู่ในนั้นโดนหมดค่ะแล้วถ้าถามว่าทัศนคติของคนที่เป็นผู้นำประเทศสหรัฐอเมริกาเขาคิดยังไงกับการที่สาดภาษีกีดกันการค้านี้ใส่ทั่วโลกเอาจริงไซก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ทำให้ประเทศของเขาเนาะแต่เรามาดูทัศนคติของเขากันดีกว่าค่ะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบหรือว่าเป็น FC ความดุดันของพ่อใหญ่โดนัลด์ทรัมป์นะคะทรายอยากจะแนะนำเมมเบอร์สมาชิกวงอีกคนหนึ่งค่ะให้รู้จักก็คือคุณฮอร์เวิร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาและถ้าเกิดว่าทุกคนบอกว่าความดุดันของสภานี้เรียกให้โดนัลด์ทรัมป์เป็นเซนเตอร์ลัตนิกเนี่ยแหละค่ะคือเมนแรป
เพราะสิ่งที่คุณลัตนิกพูดออกสื่อเนี่ยมันจึ้งทุกตรงไม่ว่าจะเป็นการที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะเก็บค่าสมาชิกกับทุกคนที่มีค้าขายในสหรัฐอเมริกาไปดูได้ในเทปนี้นะสหรัฐอเมริกาจะเก็บค่าสมาชิกหรือล่าสุดนะคะบอกว่าเนี่ยค่ะการเก็บภาษีกีดกันการค้าใส่ทั่วโลกแบบนี้มันจะทำให้เกิดยุคเรเนซองส์แห่งอุตสาหกรรมสหรัฐอเมริกาไปฟังเสียงค่ะ You're going to see the greatest renaissance of manufacturing in America. $4 trillion investing in America. That's going to create the most incredible set of jobs. Tradecraft is going to come back to America. People, a high school educated workforce is going to get trained. Robot mechanic, HVAC, but in high tech.fabs for semiconductors. I mean, the coolest jobs, the highest paying jobs, they're all coming to America. แต่มันเป็นยุคเรเนซองส์อีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าในบรรดาตลาดหุ้นทั่วโลกตลาดที่ร่วงแรงที่สุดเลยก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะว่าตอนนี้ภาษีกีดกันการค้าที่สหรัฐอเมริกาสาดใส่คนทั่วโลกนะคะถามว่าใครเป็นคนที่จะต้องจ่ายส่วนต่างภาษีกีดกันการค้าที่มันเพิ่มขึ้นมาถ้ามองแบบตื้นๆก็คงใช่แหละมันก็จะต้องเป็นผู้บริโภคชาวสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะตอนนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่นั่งร้องไห้แล้วค่ะเพราะว่าค่าของเล่นของลูกเนี่ยนะคะมันจะต้องแพงขึ้นอย่างน้อย 50%นักข่าว TNN ถามสกอตต์แบตเซนนะคะว่าถ้าภาษีกีดกันการค้ามันขึ้นขนาดนี้ราคาข้าวของในประเทศของเราสหรัฐอเมริกามันก็จะต้องแพงขึ้นใช่ไหมคะส่วนสกอตต์แบตเซนบอกว่ามันไม่จะต้องแพงขึ้นครับมันแค่อาจจะแพงขึ้นเฉยๆ They could. They don't have to. เพราะว่าไอตัวภาษีที่มันเพิ่มขึ้นมามันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้บริโภคของเราที่เป็นคนจ่ายมันอาจจะเป็นฝั่งผู้ผลิตก็ได้คนที่เขาอยากจะมาขายของกับเราเดี๋ยวเขาก็จ่ายให้ครับแต่เรามาดูคาดการณ์ GDP ของสหรัฐอเมริกากันหน่อยดีไหมคะจากการที่มีภาษีกีดกันการค้าครั้งนี้ซึ่งการคาดการณ์ GDP ของสหรัฐอเมริกาตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะยังคาดการณ์ GDP อยู่ที่โต 3.7% แต่ตอนนี้คาดการณ์ใหม่ติดลบไปเลย 6% ไปอยู่ที่ลบ 3.7%แกGDP ลงแบบติดลบ 6% มันคืออภิมหาความยิ่งใหญ่ของประเทศนะเพราะว่าอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยโอเคเราโดนภาษีกีดกันการค้า 37% เราก็คือโดนกระทบแรงมากตอนนี้ใครมีงานก็กอดงานเอาไว้ให้แน่นๆนะคะเพราะว่ามันโดนทุกหย่อมย่ากันหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งออกของไทยก็คือโดนนักท่องเที่ยวที่คาดการเอาไว้ว่าจะมีประมาณ38ล้านคนมันก็จะหายไปประมาณล้านคนมันก็คือรายได้ที่จะหายไปใช่ไหมคะซึ่งจากจุดนี้ GDP ไทยก็กระทบเหมือนกันเพราะว่าคาดการ GDP ไทยค่ะจาก K Asset นะคะบอกว่า GDP ไทยเนี่ยจะร่วง 1% ค่ะซึ่งฐาน GDP ไทยเดิมมันก็น้อยบางอยู่แล้วนะคะฐาน GDP ไทยเดิมเนี่ยมันอยู่ที่คาดการโต 2.4% ถ้ามันหายไป 1% มันคือเกือบครึ่งเลยนะคะ GDP ไทยจะเหลือโตแค่ 1.4% แต่ก็ไม่ได้ติดลบแบบสหรัฐอเมริกาไงคือที่เทียบให้ดูอยากจะให้ดูความรุนแรงว่า GDP หายไประดับ 6% เนี่ยแรงมากนะเธอแล้วคุณสกอตต์แบสเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาเขายังออกมาบอกทุกคนด้วยความรักและหวังดีด้วยนะคะว่าภาษีกีดกันการค้าตัวเลขที่เราให้ทุกคนไปนั้นอย่าหืออย่าอย่าต่อต้านอย่าดื้อเพราะถ้าไม่ดื้อตัวเลขที่ให้ไปนั้นจะเป็นตัวเลขสูงสุดที่เรากำหนดให้แล้วแต่ถ้ามีใครดื้อมีใครหือตัวเลขนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะยอมโอเคนะแต่คุณคะโลกใบนี้เนี่ยค่ะมันมีเด็กดื้อเสมอค่ะมันต้องมีคนที่คิดว่าเขาแข็งแกร่งพอเขามีดีพอที่ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อฟังสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นก็ได้แต่ไม่ใช่ประเทศไทยซึ่งหนึ่งในประเทศนั้นนะคะถ้าบอกชื่อไปทุกคนก็คงไม่ประหลาดใจหรอกค่ะนั่นก็คือจีนไม่ยอมแน่ๆค่ะจีนก็เลยจะมาเป็นเซนเตอร์วงนะคะในการต่อต้านเป็นเด็กดื้อกับสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าบอกชื่อเมมเบอร์ไปเนี่ยมันอาจจะน่าตกใจนิดหน่อยเพราะเมมเบอร์หลักที่มาต่อจากจีนนะคะก็คือญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ค่ะ3ประเทศนี้จะร่วมมือกันต่อต้านภาษีกีดกันการค้าของสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะอะไรญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ถึงจะต้องมาร่วมมือกับจีนเป็นบอยแบนด์ยุคใหม่ด้วยเพราะว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นประเทศที่เจ็บหนักที่สุดในการขึ้นภาษีกีดกันการค้าครั้งนี้ค่ะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นเจ้าแห่งอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ส่วนเกาหลีใต้เขาคือเจ้าแห่งเซมิคอนดักเตอร์อย่างน้อยก็เมมโมรีเซมิคอนดักเตอร์นะคะจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็เลยจะมีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจร่วมกันเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากพอที่จะขัดขืนอเมริกาได้ค่ะทำให้ตอนนี้จีนเกาหลี
ญี่ปุ่นกำลังร่วมมือกันเพื่อที่จะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่สหรัฐอเมริกาบ้างแล้วเขาก็ออกมาแบบพูดนะคะว่าแบบเฮ้ยทำไมอเมริกาทำอย่างนี้อย่างนายกรัฐมนตรีอิชิบะบอกเลยว่าประเทศญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่ลงทุนในสหรัฐอเมริกาสูงที่สุดในโลกเลยแล้วจะบอกให้นะว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะคือประเทศที่จ่ายค่าจ้างแพงๆให้กับคนสหรัฐอเมริกามาตลอดซึ่งไม่ได้พูดปากเปล่านะคะมันมีตัวเลขยืนยันค่ะดูจากชาร์ตนี้เลยนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวนะคะที่ลงทุน foreign direct investment ใน US สูงถึง783,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐประเทศเดียวเกือบ800,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอะเยอะไม่เยอะเยอะที่สุดในโลกเลยแล้วมาดูต่อนะคะว่า top investment ในสหรัฐอเมริกามีใครอีกรองลงมาอันดับ2คือแคนาดาที่สหรัฐอเมริกาก็ปาดความเจ็บปวดให้เขาเยอะเหมือนกันนะและรองลงมาก็คือเยอรมนีกับ UK ค่ะซึ่งเยอรมนีตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากเพราะว่าจะต้องแซงชั่นอะไรใดๆตามสหรัฐอเมริกาส่วนประเทศเกาหลีใต้นะคะที่เขาบอกว่าจะไม่ยอมอเมริกาแล้วนะเพราะว่าเกาหลีใต้เดือดร้อนเรื่องแบบรายได้เรื่องการส่งออกชิปมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วที่บอกให้เกาหลีใต้ร่วมแซงชั่นจีนเพราะว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นประเทศที่ครองตลาด Market Share Memory Chip ครองตลาดไป2 ใน 3ของโลกค่ะซึ่งมูลค่าของ Memory Chip นะคะอยู่ใน2บริษัทใหญ่ๆของเกาหลีใต้คืออยู่ใน Samsung 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและอยู่ใน SK Hynix 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งนี่ก็คือรายได้หลักของประเทศเกาหลีใต้แต่เห็นอะไรไหมในกราฟเนี่ยคือตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโจไบเดนรายได้หลักจากชิปของเกาหลีใต้มันล่วงเป็นสไลเดอร์มาเลยจนถึงตอนนี้ก็คือติดลบล่าสุดในสมัยทรัมป์พอทรัมป์ชนะการเลือกตั้งมารายได้จากการขาย Memory Chip ของเกาหลีใต้ติดลบ 31.8% แล้วมันเรื่องอะไรที่ฉันจะต้องไม่ยอมเสียรายได้เพื่อที่จะยอมอะไรให้กับสหรัฐอเมริกาด้วยว่าปะซึ่งความแปลกของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายิงภาษีกีดกันการค้าเขาเล็งคนที่แบบศัตรูอันดับ1เลยก็คือจีนถูกปะแต่ตลาดหุ้นทั่วโลกที่บอกว่าลงกระแทกแรงๆไทยก็ลงแรงเวียดนามนี่มีคนแซวเลยว่าลักพูหรือว่าอย่างอเมริกาก็ลงแรงประเทศที่ลงไม่แรงก็คือจีนค่ะตลาดหุ้นจีนลงนิดเดียวเองนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะสงครามการค้าเนี่ยมันครั้งที่2แล้วเจ็บและจำและจะไม่ยอมโดนทำให้เจ็บแบบที่เคยโดนนี่คือจีนค่ะจีนเขาเตรียมตัวมานานเขาลดการพึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่ปี 2018 ก็คือตอนโดนสงครามการค้ารอบแรกไปเรียบร้อยแล้วจากเดิมนะคะรายได้การส่งออกของจีนไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยคิดเป็น 3.5% ของ GDP จีนแต่ว่าในปี 2023 รายได้ตรงนี้ที่จีนส่งออกไปอเมริกามันลดลงมาค่ะเหลือแค่ 2.9% ของ GDP จีนเท่านั้นเองซึ่งไอตัวเลขที่ดูเหมือนจะลดเนี่ยมันลดในจีนไงแต่จริงๆแล้วทรายจะบอกให้ว่าไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยที่มันลดลงมาจีนเขาวางแผนเอาไว้ดีมากคือเขากระจายฐานการผลิตของประเทศจีนไปที่เวียดนามอันดับ1เลยใช่ไหมแล้วก็เป็นไทยแบบลองลงมาใช่ปะนั่นหมายความว่าจีนน่ะทำรายได้การส่งออกผ่านเวียดนามกับไทยเป็น made in เวียดนาม made in ไทยไปอเมริกาค่ะแต่ว่าเขาก็ได้ตังค์อยู่ดีมันก็เลยพอถึงเวลาที่สหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีกีดกันการค้าเนี่ยจีนโดนไม่ได้แรงขนาดนั้นมันกระจายมาโดนแรงนี่บ้านเราเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านมันก็เลยทำให้นี่นะคะเป็นเหตุผลที่ทำให้จีนสามารถที่จะกล้าสู้กับสหรัฐอเมริกาเพราะจีนไม่ได้พึ่งพาสหรัฐอเมริกาเยอะขนาดนั้นโดยการวางแผนมาอย่างดีมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยกล้าแม้กระทั่งจะเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเยอะแล้วเยอะต่อเนื่องด้วยแล้วตอนนี้จีนก็คืออัดกระสุนแรงเหมือนกันนะคะคือสั่งห้ามบริษัทในจีนไม่ให้ไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาเลยค่ะโดยที่รัฐบาลจีนนะคะทำการบล็อกอย่างเป็นทางการไม่อนุมัติอะไรเลยกับบริษัทในจีนที่จะไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ถามว่าแล้วอเมริกาจะต้องแคร์มากขนาดนั้นไหมก็มาดูชาร์ตนี้นะคะก็จะเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยคือลงทุนในอเมริกามันน้อยอยู่แล้วอเมริกาก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนะจุดนี้สหรัฐอเมริกาก็เลยบอกเลยว่าบอกแล้วนะว่าอย่าหือใครหือจะโดนหนักกว่าเดิมและดีลที่สหรัฐอเมริกาทำตอนนี้คือดีลที่จะหักคอมังกรค่ะจีนสร้างโครงสร้างเครือข่ายทางน้ำเอาไว้อลังการใช่ไหมสหรัฐไม่เคยสร้างหรอกแต่เดี๋ยวจะใช้เงินฟาดเอามา
กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งและตอนหน้ามาดูกันค่ะกับดีลสหรัฐอเมริกาหักคอมังกรแหก